หลายๆคนน่าจะรู้จักวัสดุอย่างฟอสคาร์บอนกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุที่มีความพิเศษแล้วก็หน้าตาเนี่ยดูสวยงามมากๆนะครับซึ่งนาฬิกาโดยปกติแล้วที่ใช้ฟอสคาร์บอนมาทำเนี่ยก็จะเป็นวัสดุฟอสคาร์บอนทั้งตัวเรือนเลยซึ่งแน่นอนว่าทำให้ตัวราคาเนี่ยมีความแพงขึ้นมาแล้วก็กระโดดขึ้นมาแบบเป็นหลักแสนหลายๆแสนก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในการออกแบบที่ค่อนข้างจะชาญฉลาดนะคือการใช้ฟอสคาร์บอนในส่วนที่เรามองเห็นเป็นหลักเท่านั้นนะครับทำให้สามารถทำราคาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับไม่ได้แพงมากเกินไปแต่ก็ได้กลิ่นอายความเป็นนาฬิกาคาร์บอนเต็มๆอยู่นี่คือ Venetico Nerade Carbonio นั่นเองนะครับโดยนาฬิกาเรือนนี้นะครับสังเกตได้เลยว่าจะมีการออกแบบที่เป็นการใช้ตัวฟอสคาร์บอนเนี่ยตรงส่วนขอบเบเซลแล้วก็ส่วนของหน้าปัดด้านในนั่นเองนะซึ่งมันเป็นส่วนที่ปกติเวลาเรามองนาฬิกาเนี่ยเราจะมองเห็นเป็นส่วนหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนที่เป็นเคสของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็น stainless steel แล้วก็เคลือบ PVD สีดำมานะซึ่งเวลาเรามองมันก็จะเห็นแค่แบบเป็นปลายโผล่มาเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นส่วนหลักที่เรามองซึ่งส่วนที่เราจะเห็นแบบชัดๆที่สุดเนี่ยมันก็คือนี่แหละขอบเบเซลนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดเป็นหลักเลยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการหลอกตาเราดูเป็นนาฬิกาแบบ full carbon ได้สบายๆนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า texture ของ Forged Carbon เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษมากกว่าการเอาพวกคาร์บอนมาถักเป็นแบบลายเคฟลาร์เป็นลายแนวแบบไขว้กันสานกันอะไรแบบนั้นนะเพราะว่า Forged Carbon เนี่ยมันจะมี texture ที่มีความ random pattern ประมาณหนึ่งนะครับคือมองผ่านๆเนี่ยอาจจะมองเหมือนแบบเป็นพวกหินอ่อนสีดำอะไรแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาดูตัวจริงนะครับเวลามันเจอแสงเนี่ย Forged Carbon มันจะมีการเหมือนแบบสะท้อนแสงตาม texture ของตัวคาร์บอนในจุดนั้นๆที่มันแตกต่างกันไปคือบางมุมมันก็จะแบบมีการเล่นแสงสะท้อนเงาแต่ว่าพอพลิกบางมุมปั๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่เงาเมื่อกี้มันกลายเป็นด้านไปละแล้วก็ไปเงาส่วนอื่นแทนเลยแบบนี้นะครับซึ่งจะบอกเลยว่าเป็นลายที่แบบโอ้โหสวยมากแล้วก็ดูสปอร์ตดูดุดันดูแบบมีราคามากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของนาฬิกาตระกูลเนเรเดจากแบรนด์ Venetico นะครับก็คือตัวมาร์เกอร์ที่มันจะมาแนวสไตล์ที่แบบเหมือนลอยอยู่บนหน้าปัดไม่ได้แบบแปะลงไปในหน้าปัดตรงๆมันจะแปะอยู่ตามแชปเตอร์ริงนะครับด้านนอกนะแล้วก็ทำการยกตัวขึ้นมานิดนึงซึ่งก็ดูมีมิติดีนะครับแล้วก็มีการทำให้มันเกิดเป็นเงาดรอปลงไปบนหน้าปัดด้านในด้วยดูแบบมาร์เกอร์มันลอยอยู่เหมือนกับพวกเข็มชั่วโมงเข็มนาทีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนมาร์เกอร์ทั้งหลายนะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีอันนี้ก็มีลูมมาให้นะเป็น Super Luminova BGW9 เข้าที่มืดเนี่ยเรืองแสงขึ้นมาแบบค่อนข้างจะจริงจังมากนะครับอยู่ได้ค่อนข้างจะยาวนานเลยส่วนกระจกก็เป็นซัฟไฟร์คริสตัลที่ตัดแสงได้โอเคนะครับอันนี้หลายๆมุมก็เห็นได้เคลียร์ดีเหมือนกันนะส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องอัตโนมัติ Celita SW 200-1นะครับก็เป็นเครื่องที่ใช้งานได้ดีแล้วก็มาตรฐานสวิตช์ค่อนข้างจะสูงอยู่ละไม่ประยมเป็นสกูดาวคลาวนะครับสามารถคลายออกมาแล้วก็หมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดึงมาทีนึงนะครับหมุนขึ้นเหมือนกันเป็นการตั้งช่องวันที่ด้านขวาตรงนี้แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับฟังก์ชันก็มีแค่วันที่แล้วก็เวลาเท่านี้เองส่วนตัวเคสก็จะเป็น stainless steel ที่เป็นขัดด้านนะครับแล้วก็เคลือบ PVD ดำมาแล้วก็จะไม่ได้เห็นริ้วขัดด้านชัดมากนะคือจะเห็นริ้วแค่จางๆนะครับคือดูแล้วแบบอารมณ์เหมือนกับแนวพ่นทรายนิดนึงแต่ว่าก็ยังพอเห็นริ้วแบบเล็กน้อยอยู่บ้างนะไม่ได้แบบเป็นทรายละเอียดซะทีเดียวแต่ว่าตรงขอบเนี่ยมันก็จะมีการลบเหลี่ยมมุมมานะครับแล้วก็เป็นการขัดเงามาที่อาจจะไม่ได้สะท้อนแสงอะไรเยอะมากนะคือเรือนเนี่ยเหมือนกับเล่นการคุมโทนให้มันมีความดำมืดแบบสนิทซะมากกว่านะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นฝาหลังที่สีดำมาเลยนะครับปกติรุ่น Nerade เนี่ยมันก็จะเป็นฝาหลังลายแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นสีเงินนะครับแต่ว่าอันเนี้ยพอเป็นคาร์บอนปั๊บก็เป็น stainless steel สีดำดูเข้มไปเลยนะครับอันนี้ดูดุดันมากๆสเปคการกันน้ำเนี่ยก็20 บาร์นะครับก็200 เมตรนะถือว่าเหลือเฟือเลยแล้วก็รายละเอียดต่างๆรอบๆเนี่ยก็จะเป็นภาษาอิตาลีนะครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะเพราะว่าถิ่นกำเนิดเขาเนี่ยก็มาจากอิตาลีนั่นเองนะครับส่วนขนาดตัวเรือนอยู่ที่ประมาณ42 มิลกว่าๆนะครับแล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12.4 มิลส่วนลักทูลักอันนี้ค่อนข้างจะกลางนิดนึงนะประมาณ 57.6 มิลส่วนน้ำหนักช่างออกมาอยู่ที่ประมาณ112 กรัมนะครับส่วนตัวสายเป็นสายแบบ FKM rubber นะครับที่มีความค่อนข้างจะหนืดเลยนะคือ texture เนี่ยจะมาแนวเหนียวหนืดที่ดูแข็งแรงมากๆนะครับคือระยะยาวเนี่ยยังไงทนไม่ขาดง่ายแน่นอนนะแต่ว่าแน่นอนนะครับคือดีไซน์ของสายเขามันจะมีความตีโค้งมาจากตัวเรือนแบบค่อนข้างจะเยอะมากนะนาฬิกาเนี่ยเขาเน้นเหมือนแบบทำมาให้ฝรั่งใส่นะครับคือหรือไม่ก็ต้องเป็นชาวเอเชียที่ตัวใหญ่หน่อยข้อมือใหญ่หน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยจะแนะนำว่าคนจะใส่เรือนนี้แล้วแบบเพอร์เฟกต์เหมาะสมนะควรจะข้อมือ 6.5 นิ้วเป็นต้นไปนะครับเล็กกว่านั้นเนี่ยไม่ค่อยแนะนำละคืออย่างน้อยๆเนี่ยรูที่สายมันเจาะมาให้มันจะไม่พอละต้องข้อมือแบบ 6.5 นิ้วอัพถึงจะเริ่มใส่รู2รู3อะไรแบบได้ลงตัวนะครับส่วนบัคเกิลของเขาเนี่ยก็ทำมาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับก็ดูเข้ากับนาฬิกาดีเป็นดำด้านทั้งหมดเลยคือใครที่ชอบนาฬิกาแนวแบบ
มืดๆคุมโทนแบบไม่มีความเล่นเงาแล้วก็เป็นสีดำอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อของผมให้ดูนะคือข้อมือผมเนี่ยเอาจริงๆนะก็ไม่ได้เหมาะกับไซส์นี้หรอกนะครับอันนี้ผมออกตัวก่อนเลยแต่ว่าผมมาลองให้ดูนะครับว่าออกมามันเป็นยังไงนะครับนี่ข้อมือ 5.75 นิ้วนะก็ยังเหลือให้แบบสอดนิ้วเข้าไปได้ประมาณสัก2นิ้วแบบนี้เลยนะครับดังนั้นก็ไม่แนะนำนะครับ 5.75 นิ้วเนี่ยก็ยังเล็กเกินไปนะครับก็ 6.5 นิ้ว 7 นิ้วเป็นต้นไปจะเหมาะกว่าแต่ถ้าเกิดอยากลองก็ลองให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้คือฟีลลิ่งการอยู่บนข้อมือนะก็สำหรับข้อมือเล็กๆแบบผมเนี่ยผมก็รู้สึกอย่างแรกเลยคือความเบานะครับคือมันเป็นนาฬิกาที่โอเคมันอาจจะไม่ได้เบาขนาดเป็นนาฬิกาคาร์บอนเต็มๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตัวเคสเป็นคาร์บอนอีกเนี่ยมันจะเบากว่านี้แน่ๆแต่อันเนี้ยมันก็เบามากเพียงพอละที่จะทำให้แบบใส่ได้ทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันถ่วงมากสำหรับนาฬิกาไซส์ 42 มิลนะครับซึ่งความเบาสบายเนี่ยผมตีว่ามันอยู่ใกล้ๆเคียงกับพวกนาฬิกาสแตนเลสสตีลสายยางทั่วไปที่มันก็ไม่ได้ถ่วงเยอะมากแล้วก็ไม่ได้เบาขนาดแบบจะไปสู้กับพวกไทเทเนียมได้นะแต่ว่าเรื่องความดุดันความคุมโทนความเข้มเนี่ยผมว่า texture แบบคาร์บอนมันให้ feeling แบบเป็นความดุดันที่มันมีความลักชัวรี่คือมันจะไม่เหมือนแบบนาฬิกาสีดำล้วนที่มันเรียบๆนะครับไอ้พวกนั้นเนี่ยอาจจะดำมืดไปเลยนะครับดำแบบสนิทไปเลยแล้วก็อาจจะดูเรียบๆเพลนๆไปหน่อยแต่พอมันเป็นคาร์บอนปั๊บนะเพื่อนๆมันจะมีจังหวะที่หมุนเจอแสงหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขึ้นหมุนลงแล้วแบบมันมีความประกายมันมีความแบบกลิตเตอร์ออกมานิดๆหน่อยๆจาก texture ของเขานะครับซึ่งแบบมันดูดีมากเลยคือฟีลลิ่งแบบเนี้ยมันจะเจอได้บนนาฬิกาที่แบบราคาหลายๆแสนหน่อยถ้าเกิดใครเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นพวก Richard Mille ที่ตัวเรือนเป็นคาร์บอนฟอสคาร์บอนแบบนี้นะครับหน้าตาก็จะดูดุดูโหดดูเทพแพงไปเลยนะครับคือเราจะได้กลิ่นอายแบบนั้นมาอยู่บนพวกตัวขอบตัวหน้าปัดของเรือนนี้แบบเต็มๆเลยนะดังนั้นใครที่อยากได้นาฬิกาที่แบบมันมีความดุดันสไตล์คาร์บอนแต่ว่าก็ไม่อยากจะจ่ายแพงมากไปซื้อนาฬิกาที่มันเป็นฟูลคาร์บอนทั้งตัวเรือนเนี้ยทำมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าพอมันทำมาแค่เป็นขอบเบเซลแล้วก็หน้าปัดด้านในเนี่ยมันก็เลยสามารถทำให้ตัวราคาเนี่ยมันอยู่ที่ 47,900 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูนาฬิกาที่มันเป็นฟูลคาร์บอนเคสคาร์บอนในตลาดเอาอย่างมิโดก็ได้นะครับมิโดถ้าเป็นฟูลคาร์บอนเนี่ยก็ 7-8 หมื่นนะครับอันนี้คือผมว่าน่าจะถูกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นละนะครับอย่างที่โทนี่อย่างเงี้ยที่โทนี่ก็ประมาณแสนต้นๆนะครับปกตินาฬิกาคาร์บอนมันจะแถวๆเนี้ยหมดเลยนะมันจะไม่ค่อยต่ำกว่าแบบ 8-9 หมื่นแสนอัพเท่าไหร่แต่พอคาร์บอนมันมาในราคา 40,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วก็เวลามองจากด้านบนมันก็คาร์บอนนะครับมันก็ไม่ได้เห็นตัวเป็นเหล็กอะไรมากวนตาแล้วก็ไอตัวเหล็กตัวเนี้ยมันก็จะมีข้อเสียอย่างเดียวตรงที่มันหนักกว่าคาร์บอนนิดหน่อยนะครับคือถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสว่าอยากได้น้ำหนักที่มันเบากว่านี้นะครับคือเป็นคาร์บอนแค่ตัวขอบเบเซลกับหน้าปัดผมว่าเพียงพอในการมองละนะครับดูยังไงก็เข่งขรึมไม่ต่างกับนาฬิกาฟูลคาร์บอนทั้งตัวเรือนเลยยังไงใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะครับ 47,000 นี่ผมว่าก็ค่อนข้างน่าสนใจแล้วนะถ้าเกิดเทียบกับวัสดุที่ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ